สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับกวาง KTS อีกครั้งนะคะวันนี้กวางจะมาแนะนำละครเรื่องมงกุฎกรรมทางช่อง8เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งชื่อจันเธอจำยอมต้องแต่งงานกับนายช่างตีคนรวยในจังหวัดทั้งที่มีคนรักอยู่แล้วนั่นก็คือยิ่งเมื่อจันคลอดลูกคนแรกออกมาคือดวงใจกิจการของนายช่างตีก็ย่ำแย่เขาเลยพานหาว่าดวงใจเป็นตัวซวย ต่อมาจันก็ได้ข้อลูกออกมาอีก4 คนคือกล้าไม้หมวยและมนตรีในช่างตีเริ่มไม่สนใจใยดีในขณะที่ยิ่งคอยให้กำลังใจอยู่ข้างๆจันเสมอจนกระทั่งยิ่งได้แต่งงานกับดาวจันจึงเริ่มห่างไปจันหมดความอดทนเมื่อพบว่าในช่างตีมีเมียน้อยและลงไม้ลงมือกับเธอจันตัดสินใจพาลูกๆหนีมีเพียงมนตรีคนเดียวที่ยังเล็กและถูกย่าดึงตัวไว้แน่นจึงไม่ได้มาด้วยจันหนีไปอยู่ยังลำบากต้องตกเป็นเมียน้อยของเศรษฐีคงเพราะต้องการให้ลูกๆมีที่อยู่ที่กินกล้าและหมวยอับอายที่เพื่อนๆล้อว่ามีแม่เป็นนางบำเรอเมื่อดวงใจเริ่มโตเป็นสาวเศรษฐีคงจะปลุกปั้มเธอจันต้องพาลูกหนีออกมาจนได้พบกับคุณจิตเจ้าของตลาดที่ให้โอกาสเธอได้ทำงานหาเงินมาเลี้ยงลูกๆ เวลาผ่านไปด้วยความที่จันเป็นคนขยันและมีหัวการค้าจนสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวจะมีโรงงานหมูแผ่นหมูหยองในขณะที่ยิ่งก็กลับเข้ามาวนเวียนในชีวิตของจันอีกครั้งเมื่อดาวรู้เรื่องเลยตามมาอาละวาดส่วนไม้ที่เริ่มเป็นวัยรุ่นเขาได้พบกับหนิงและตามจีบเธอแต่แล้ววันหนึ่งก็ได้รู้ความจริงว่าหนิงเป็นลูกของดาวและยิ่งดาวแค้นใจมากเลยวางแผนเผาโรงงานของจันจนหมดเนื้อหมดตัวกล้าโทษว่าเป็นความผิดของไม้ที่ทำให้เรื่องทั้งหมดเป็นเช่นนี้พี่น้องทั้งคู่มีปากเสียงกันอย่างหนักต่อหน้าจันส่วนหมวยกลายเป็นดาราดาวรุ่งและได้คบหากับมนตรีจันรู้เรื่องเข้าจึงรีบไปบอกความจริงว่าหมวยกับมนตรีเป็นพี่น้องกันทำให้หมวยเสียใจจนแทบไม่เป็นผู้เป็นคนขณะเดียวกันนพดลสามีของดวงใจก็หลอกใช้เธอไปขอให้ไม้ล้มมวยแต่ไม้ไม่ยอมทำให้นพดลเสียพนันจนหมดเนื้อหมดตัวเขาแค้นหนักจะไปฆ่าไม้แต่หนิงเข้ามาช่วยไว้จะล้มหัวฟาดพื้นหมดสติไปนพดลจะฆ่าจันไม้ปกป้องแม่จนทำให้นพดลเสียชีวิตกล้าซึ่งเป็นตำรวจได้รับคำสั่งให้จับตายไม้จันขอร้องกล้าว่าอย่าจับน้องแต่ตำรวจที่มาด้วยเล็งปืนไปที่ไม้จันวิ่งเข้าไปขวางวิถีกระสุนแต่กล้าผลักจันออกมาจนโดนกระสุนเสียเองไม้ถูกจับดำเนินคดีเขายอมรับผิดว่าเป็นคนฆ่านพดลส่วนยิ่งปรับความเข้าใจกับจันได้ในที่สุดรอคอยวันที่ไม้เป็นอิสระเมื่อหนิงฟื้นจากการเป็นเจ้าหญิงนิทราจึงให้การทั้งหมดทำให้ไม้ได้ลดโทษหลังจากที่ไม้ได้ออกจากคุกเขาตัดสินใจบวชทดแทนบุญคุณให้แม่และแต่งงานกับหนิงในท้ายที่สุดโดยคาแรคเตอร์ของตัวละครคนที่1แอนซีเรียมรับบทเป็นจันหญิงสาวที่ต้องต่อสู้ชีวิตมาโดยตลอดเป็นคนจิตใจดีถึงแม้เธอจะเป็นคนที่มีความรู้น้อยแต่เธอก็เป็นคนขยันมีความอดทนและรักลูกมากจึงสามารถทำทุกอย่างได้เพื่อลูกคนที่2อ่ำอมรินทร์รับบทเป็นในช่างตีสามีคนแรกของจันเป็นคนจีนหัวโบราณเห็นแก่ตัวและยังเป็นพ่อของลูกๆทุกคนของจันแต่ท้ายที่สุดจันก็พาลูกๆหนีจากในช่างตีพอเขามีเมียน้อยและลงไม้ลงมือกับเธอเป็นเหตุให้มนตรีต้องอยู่กับพ่อเพียงคนเดียวและลูกๆทั้งหมดทั้งดวงใจกล้าไม้และหมวยต้องไปอยู่กับจันจนเกิดเรื่องราวอีกมากมายคนที่3ออยธนารับบทเป็นยิ่งชายคนรักของจันเป็นสุภาพบุรุษรักความถูกต้องและรักจันมากแต่ก็ไม่สมหวังในความรักกับจันแต่ก็ยังคอยให้กำลังใจและอยู่เคียงข้างจันเสมอคนที่4ภูมิภูริพันธ์รับบทเป็นไม้ลูกคนที่3ของจันและในช่างตีเป็นสุภาพบุรุษตรงไปตรงมาและใจนักเลงแม้จะเคยเกเรจนทำให้จันเดือดร้อนแต่ก็สามารถกลับตัวและกลายเป็นลูกที่ดีได้ในที่สุดเขาเป็นคนกตัญญูทำทุกอย่างเพื่อแม่คนที่5น้ำตาลทิพย์นารีรับบทเป็นหนิงลูกสาวของยิ่งกับดาว
เป็นคนตรงไปตรงมาไม่กลัวใครเป็นคนรักของไม้แต่เมื่อรู้ว่าจันเป็นต้นเหตุให้พ่อและแม่ของเธอต้องเลิกกันเธอจึงเกลียดไม้และคอยตามหาเรื่องเขาเสมอเพื่อแก้แค้นแทนแม่แต่สุดท้ายไม้และหนิงก็เข้าใจกันและแต่งงานกันในที่สุดคนที่6แพรพิไลลำพารับบทเป็นดาวเป็นภรรยาของยิ่งมีลูกด้วยกัน1 คนนั่นก็คือหนิงตอนหลังยิ่งขอเลิกเขารู้ว่าไปด้วยกันไม่ได้ดาวจึงโกรธและอาฆาตจันเธอได้วางแผนเผาโรงงานของจันจนหมดเนื้อหมดตัวคนที่7ฟิล์มฉัตรดาวรับบทเป็นดวงใจเป็นลูกสาวคนโตของนายช่างตีและจันตอนที่ดวงใจเกิดกิจการของนายช่างตีย่ำแย่เขาจึงไม่รักเธอดวงใจเป็นคนไม่ทันคนรักแม่มากแต่เข้าใจผิดว่าแม่ไม่รักจึงบอกตัวเองให้เกลียดแม่จนกลายเป็นคนขัดแย้งในใจคนที่8บอยโชคชัยรับบทเป็นนพดลสามีของดวงใจชอบกดขี่ผู้หญิงทำตัวเป็นผู้ดีแต่ลึกๆแล้วเป็นผู้ชายที่ต่ำช้าชอบเอาเปรียบผู้หญิงและท้ายที่สุดเขาก็ต้องเสียชีวิตโดยเหตุที่เกิดจากตัวเขาก่อขึ้นนั่นเองคนที่9ปรัดปรมินทร์รับบทเป็นกล้าเป็นลูกคนที่2ของนายช่างตีกับจันเป็นนายตำรวจและนิสัยดีแต่เพราะความทะเยอทะยานอยากจะมีชีวิตที่ดีจนทำให้เขากลายเป็นคนอกตัญญูขี้ขลาดไม่สู้คนที่10ซาร่าชัชยารับบทเป็นหมวยเป็นลูกคนที่4ของนายช่างตีกับจันเป็นดาราดาวรุ่งแต่เพราะความไม่เคยลำบากมาก่อนจึงยอมทรยศจันผู้เป็นแม่โกหกปิดบังว่าจันไม่ใช่แม่เพื่อชีวิตที่สุขสบายคนที่11ไก่กันตพลรับบทเป็นมนตรีเป็นลูกชายคนสุดท้องของนายช่างตีและจันที่ถูกย่าพรากตัวไปตั้งแต่เด็กเมื่อโตขึ้นได้กลับมาพบกันอีกครั้งแต่เป็นการพบกันที่ทำให้เกิดเหตุโศกนาฏกรรมตามมาอีกมากมายคนที่12ปิงฟุตตี้รับบทเป็นเศรษฐีคงเป็นคนรวยเลี้ยงจันไว้เป็นเมียน้อยเพื่อบำเรอความใคร่เพื่อแลกกับเศษเงินเท่านั้นแต่เมื่อจันรู้ว่าเศรษฐีคงพยายามจะปลุกปั้มดวงใจเธอจึงพาลูกๆหนีไปและคนที่13ตุ้มรสรินรับบทเป็นจิตเจ้าของตลาดที่ให้โอกาสจันได้ทำงานหาเงินจนสามารถตั้งตัวได้เป็นคนจิตใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นแม้จะไม่รู้จักกันก็ตามติดตามชมกันได้ในละครเรื่องมงกุฎกรรมทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเวลา 19 นาฬิกาออกอากาศตอนแรกวันพุธที่8มิถุนายนทางช่อง8ค่ะชอบก็กดถูกใจใช่ก็ช่วยกด Subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะและคลิปต่อไปกว่าจะทำเรื่องอะไรรอติดตามรับชมกันได้เลยขอบคุณค่ะ